ระบุว่าเวลานี้เนี่ยสหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกนั้นเนี่ยรู้สึกพอใจกับสถานการณ์ตั้งแต่วันที่20พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยความชอบธรรมของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันหมดลงแล้วเพราะอะไรเพราะว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งเนี่ยถึงเดือนพฤษภาคมแต่หลังจากครบวาระแล้วเนี่ยเซเลนสกี้ก็ไม่ลงจากตำแหน่งไม่มีการจัดการเลือกตั้งดังนั้นสหรัฐอเมริกากับตะวันตกเนี่ยมองว่าวันนี้เนี่ยเซเลนสกี้นั้นเนี่ยต้องอาศัยเนี่ยตะวันตกเนี่ยคอยสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบซึ่งเหล่าพันธมิตรชาติตะวันตกเนี่ยก็ต่างพร้อมเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยจะเสียสละตัวเซเลนสกี้เนี่ยให้เป็นแพะรับบาปหากว่ารัสเซียเนี่ยสามารถเนี่ยครับยืดความสำเร็จในสนามรบออกไปได้เรื่อยๆกองกำลังยูเครนเองนั้นก็ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าและขวัญกำลังใจนั้นก็เสียมากไปเรื่อยๆเนี่ยครับหน่วยข่าวกรองของรัสเซียระบุด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเห็นชัดได้ว่าประธานาธิบดีนะครับโจไบเดนเองทำเนียบขาวเองนั้นเนี่ยกำลังจะปิดตัวเซเลนสกี้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยในเร็ววันนะครับโดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยประโยชน์ของเซเลนสกี้นั้นหมดลงแล้วครับและตระหนักว่าความไร้ประโยชน์นี้เนี่ยทำเนียบขาวก็พร้อมที่จะโยนตัวเซเลนสกี้นั้นลงไปยังกองขยะแห่งประวัติศาสตร์และไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วก็จะหาคนมาแทนเซเลนสกี้ในตำแหน่งผู้นำของยูเครนทีนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าคนที่เหมาะสมที่จะเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับรัสเซียเนี่ยอย่างสันติเนี่ยสหรัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือทางด้านพลเอกวาเลรีซาลุสนีครับวาเลรีซาลุสนีนั้นเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนซึ่งมีความเหมาะสมมากที่สุดก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยวาเลรีซาลุสนีนั้นเนี่ยเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะว่ากองทัพยูเครนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้สิ่งที่สำคัญก็คือฝ่ายบริหารเนี่ยควรที่จะต้องหันหน้าเนี่ยมาเจรจายังไงกับรัสเซียเพื่อทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้นแล้วนายพลคนนี้แหละครับก็ถูกทางด้านเซเลนสกี้นั้นสั่งปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายใต้กระแสข่าวที่บอกว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็กังวลว่าซาลุสนีเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเนี่ยมาแย่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไปจากเขาแล้วก็พบว่าการไปทำแบบสอบถามประชาชนคนยูเครนเนี่ยซาลุสนีนั้นเนี่ยมีคะแนนนิยมเนี่ยสูงกว่าเซเลนสกี้เยอะมากนะฮะก็คือว่าประชาชนนั้นสนับสนุนวาเลรีซาลุสนีเนี่ยให้การนำพาไปสู่เรื่องของการเจรจายุติสงครามทีนี้ตรงนี้แหละทางด้านฝั่งของตะวันตกเนี่ยก็เลยมองว่าซาลุสนีเนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะคุยกับรัสเซียเพื่อยุติความขัดแย้งในขณะที่รัสเซียเนี่ยก็ถือว่าเซเลนสกี้เนี่ยหมดวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไปแล้วก่อนหน้านี้ปูตินก็เคยบอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยรัฐสภานั้นยังคงถูกต้องตามกฎหมายแต่อำนาจของประธานาธิบดียูเครนนั้นเนี่ยมันควรจะต้องส่งต่อหลังจากที่ตัวเขาสิ้นสุดและปูตินก็วิเคราะห์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยมีประโยชน์กับผู้สนับสนุนในต่างประเทศเพราะเซเลนสกี้เนี่ยสามารถใช้นโยบายหลายประการได้โดยแม้เนี่ยไม่ได้รับความยินยอมในหมู่ชาวยูเครนก็ตามแล้วก็สามารถที่จะยืดความเป็นศัตรูกับรัสเซียออกไปได้และหลังจากนั้นเนี่ยปูตินก็บอกว่าเซเลนสกี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบหลังจากทำทุกอย่างจบให้กับตะวันตกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับเซอร์เกย์นาริกินผู้อำนวยการข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียก็เคยออกแถลงการระบุว่าหน่วยข่าวกรองเนี่ยได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากประเทศตะวันตกกำลังหารือกันเกี่ยวกับความจำเป็นในการหาคนมาแทนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้โดยหน่วยข่าวกรองระบุว่าผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศักยภาพในตำแหน่งผู้นำประเทศนั้นมีอยู่หลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือวาเลรีซาลุสนีนั่นแหละครับหน่วยข่าวกรองระบุด้วยว่าเหตุผลหลักที่ผลักดันให้ชาติตะวันตกเนี่ยมองหาคนมาแทนเซเลนสกี้ก็มาจากคำสัญญาของเซเลนสกี้เองที่บอกว่าจะพิชิตรัสเซียในสนามรบแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่บรรลุเป้าหมายอีกประการหนึ่งก็คือความอวดดีของเซเลนสกี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยไปตอบโต้กับพันธมิตรอะไรที่เซเลนสกี้ไม่พอใจเซเลนสกี้นั้นก็จะออกมาตอบโต้กับพันธมิตรทั้งที่พันธมิตรเหล่านั้นเนี่ยช่วยเหลือเซเลนสกี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งเขาบอกว่าชาติตะวันตกคิดว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำยูเครนเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าที่จะควบคุมได้แล้วและเซเลนสกี้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นฝ่ายเจรจากับรัสเซียได้อีกต่อไปดังนั้นต้องหาคนอื่นมาแทนก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะว่ารายงานข่าวในลักษณะแบบนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้นำยูเครนเนี่ยจริงๆเนี่ยคือหมดวาระแล้วแต่ไม่ยอมลงจากเก้าอี้ไม่ยอมจัดให้มีการ
เลือกตั้งนั่นเองครับขณะที่ความเคลื่อนไหวนะคะระหว่างการโจมตีแล้วก็ตอบโต้ทางด้านของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั้นล่าสุดนี้นะคะมีการรายงานจากกระทรวงพลังงานยูเครนค่ะออกแถลงการว่ารัสเซียนั้นได้มีการโจมตีไปที่บริเวณโครงสร้างพื้นฐานพลังงานหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นแคว้นซาโปริเซียโดเนสเคอร์ซอนคาคิฟแล้วก็รวมไปถึงเคียฟด้วยนะคะในบางช่วงเขาบอกว่ามีการส่งสัญญาณหรือว่าสัญญาณเตือนภัยการโจมตีทางอากาศดังกึกก้องอยู่หลายพื้นที่ขณะเดียวกันกองทัพอากาศยูเครนก็มีการแถลงการเพิ่มเติมว่าทางการของรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธ9ลูกแล้วก็โดรนโจมตีอีก27ลำแต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนนั้นสามารถทำลายอาวุธเหล่านั้นได้เกือบทั้งหมดยกเว้นขีปนาวุธ4ลูกขณะที่บริษัท D-Tech นะคะบริษัทพลังงานเอกชนรายใหญ่ที่สุดของยูเครนบอกว่านี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงต่อโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนมีพนักงาน3คนได้รับบาดเจ็บแล้วนี่เป็นครั้งที่7แล้วที่โรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนถูกโจมตีในช่วง3เดือนที่ผ่านมาขณะที่แม็กซิมทิมเชนโกค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของ D-Tech ระบุว่าวันนี้ต้องการที่จะเรียกร้องให้ประเทศพันธมิตรในการปกป้องน่านฟ้าแล้วก็ระบบพลังงานรวมไปถึงฟื้นฟูระบบพลังงานอย่างทันท่วงทีไม่อย่างนั้นพอเข้าสู่หน้าหนาวพลเมืองชาวยูเครนนั้นอาจจะเดือดร้อนอย่างแน่นอนเหมือนกับที่ผู้นำยูเครนเรียกร้องให้ชาติตะวันตกส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศส่งมาให้กับทางยูเครนเพิ่มเติมด้วยค่ะครับจากเรื่องราวของยูเครนครับคุณผู้ชมครับลองไปดูความเคลื่อนไหวผู้สนับสนุนยูเครนรายใหญ่อย่างนาโต้กันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าชาติสมาชิกนาโต้นั้นตกลงกันได้แล้วนะครับว่าจะหาใครมานั่งเลขาธิการนาโต้แทนเยนสโตเทนเบิร์กซึ่งเยนสโตเทนเบิร์กนั้นเป็นเลขาธิการนาโต้มายาวนานถึง10 ปีด้วยกันและกำลังจะสิ้นสุดครับวาระอีกครั้งหนึ่งในวันที่1 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีมาร์ครูสของเนเธอร์แลนด์ซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ57 ปีครับน่าจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือเลขาธิการนาโต้คนอื่นนะครับที่สมัครแข่งขันไม่ว่าทางด้านประธานาธิบดีคราวอิโอฮานิสของโรมาเนียซึ่งล่าสุดนั้นประกาศถอนตัวจากการเป็นผู้ท้าชิงไปแล้วนะครับดังนั้นมาร์ครูสคาดว่าจะได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการจากสมาชิก32ชาติของนาโต้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็น่าจะเป็นการประชุมนาโต้ที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็จะเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการนาโต้แทนเยนสโตเทนเบิร์กนะครับหลังจากที่เยนสโตเทนเบิร์กนั้นสิ้นสุดตำแหน่งในวันที่1 ตุลาคมนี้มาร์ครูสนั้นเป็นผู้ที่สนับสนุนยูเครนอย่างเข้มแข็งนะครับและได้รับการสนับสนุนจากยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและก็เยอรมนีอย่างไรก็ตามมาร์ครูสนั้นจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอันตรายสำหรับพันธมิตรตะวันตกในขณะที่รัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองที่กำลังต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็เคยออกมาบอกครับว่าพวกเขาจะสนับสนุนให้รัสเซียนั้นโจมตีประเทศในนาโต้โดยที่ประเทศนาโต้นั้นจะไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้ในการป้องกันตัวเองในขณะที่นักวิจารณ์ชี้ให้เห็นว่าในช่วง14 ปีที่มาร์ครูสนั้นครับเป็นผู้นำของเนเธอร์แลนด์ประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ5ของยุโรปมาร์ครูสไม่เคยบรรลุเป้าหมายของนาโต้เลยนะเป้าหมายของนาโต้คืออะไรคือการใช้จ่ายด้านทหารให้ได้ 2% ของ GDP ของเนเธอร์แลนด์ซึ่งมาร์ครูสนั้นทำไม่ได้เลยมาร์ครูสนั้นยังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการของเนเธอร์แลนด์อยู่นะครับเขาประกาศยุบสภานะครับตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากที่แนวร่วมของเขาล่มสลายจากนโยบายคนเข้าเมืองสำหรับเยนสโตเทนเบิร์กนั้นครับเป็นเลขาธิการนาโต้มา10 ปีนะครับมีการขยายวาระไปแล้วถึง4 ครั้งเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆตั้งแต่ความขัดแย้งนะครับเรื่องของโควิดต่างๆนะครับแต่ว่า1 ตุลาคมนี้สิ้นสุดแล้วคนใหม่ก็คือมาร์ครูสนั่นเองครับก็หนึ่งเดียวที่เข้าชิงของเลขาธิการนาโต้นะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ